มาอันบ็อกเราเตอร์ของ 5G ของ TP-Link กันนะคะในกล่องก็จะมีตัวเครื่องอะแดปเตอร์นะคะแล้วก็ใส่แลนให้นะคะมีช่องเสียบสายแลนนะคะแล้วก็มีช่องขยายเสาสัญญาณได้ด้วยแล้วก็มีช่องเสียบนาโนซิมให้เดี๋ยวมาลองเชื่อมต่อกันนะคะเราใช้ซิม Unlimit 15 เมกของ True